เคอันนี้เราได้เป็นห้องพักห้อง4244นะครับชั้น4เนาะไปเลยไปอ๋อเราถึงห้องแล้วนะครับเดี๋ยว2เนาะไปดูกันเลยสวยเนาะพี่เจเนาะพี่นอนเขา แล้วตรงนี้เขาก็จะมีโทรทัศน์ให้มีโทรทัศน์ให้นะครับเป็นสมาร์ททีวีเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องปั้นหรือว่าบ้านขัด มีเมนูอาหารนะครับ อันนี้มีมินิบาร์ให้เราด้วยพี่เจดู เสร็จ มิ แล้ว นิ ค่ะ บาร์ อันนี้ก็จะ นี่ รูดเสร็จเลยค่ะ ก็มีมินิบาร์ให้เรา นี่ ด้วย ของน้ เซฟนะครับมีมุมกาแฟนะครับตรงนี้ ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี โอ้ สระว่ายน้ำ ดูที่จะจองเป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามองเห็นทะเลด้วยนะพี่เจเนาะ ใช่ค่ะ สวยงามมากเลยนะครับห้องเราเดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้นะชิวๆนะกินดูสระน้ำนะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันนะคะ ไปห้องน้ำกันนะครับ ไปเลยพี่เจเลยครับห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง มีห้องเช่านะคะ ไปห้องอาบน้ำนะครับ ก็มีอ่างล้างหน้าค่ะมีได้กับผมเองเลยมีโดดมี นี่นะครับน้องวีรีวิวนะครับบอกว่ามีอ่างอาบน้ำให้ด้วยใช่ไหมเนี่ย มีผ้ามีเยอะ ครับ แล้วเขาก็จะมีพวกแชมพูสบู่ให้นะ ใช่ แบงแยกเป็นเหมือนเสื้อแบง นี่มีทางชักโครกนะพี่น้องวีรีวิวให้พี่เจ และตรง ทำไม นี้นะคะมันก็สามารถเปิดหน้าต่างได้ นี่นะครับเดี๋ยวกล้องเข้ามาตรงนี้นะเราสามารถที่จะนี่มองไปข้างนอกได้ด้วยใช่ไหมครับนี่น้องวีอยากเล่นน้ำแล้วใช่ไหมนี่เป็นไงเล่นไปด้วยแล้วเราดูได้ด้วยใช่ไหมพี่เจว่าว่าเรากำลังเล่นอยู่นะโอเคพี่เจสำหรับห้องพักก็เรียบร้อยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อเนาะวันนี้เราอยู่กันที่คิสคับนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่าคิสคับมีอะไรบ้างไปเลยรองเท้าด้วยนะครับอะไรครับ อันนี้คิสคับนะครับพี่เจเปิดแอร์ให้เราด้วยใช่ไหมดีมากเลยนะครับคิสคับก็จะมีแบบที่เล่นแบบเล็กๆเนาะพี่เจเนาะมีสไลเดอร์มีบ้านบอลต้องมีเล่นบ้านบอลไหมครับเล่นนะนี่บ้านบอลนี่ครับบ้านบอลนี่เข้าเลยไหมอ้าวนี่ครับเอาไว้ให้เด็กๆเล่นนะครับแม่เอานะครับที่ชอบนะก็คือเขามีติดแอร์ให้นะครับแอร์เย็นมากนะข้างในนี้เนาะพี่เจเนาะ ค่ะไม่ต้องร้อนเลยอ่ะ ดีมากเลยมาให้เด็กๆเล่นเนาะด้วยนะเหมือนดีไซเดอร์พี่เจเล่นในช่องดูหน่อยไปเลยไปสไลเดอร์เลย เป็นคล้ายๆที่ตีขาวนะคะแต่สั้นมากเลยค่ะ เอาใจเย็น อันนี้เรา เฮ้ยสไลด์มาโอเค
ไข่ ตาลูกไหน วันนี้มีอะไรบ้างครับ แล้วก็มีพิซซ่า นี่นะครับพิซซ่านะครับ แล้วก็ส้มตำนะครับส้มตำไทยนะครับเขาไม่มีส้มตำปลาร้านะครับที่นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นบาร์บีคิวอันนี้เป็น ดอกเขา ไก่กับแกะแล้วก็เครื่องดื่มเป็นโค้กนะครับนี่แก้วสันสวยงามเลยเนาะ ออกเขาก็มี นี่เขามีอะไรอีกอันนี้อันไหนอีกนี่ สมตำเขาไม่อะไร อันนี้เจ็ดชูครับพี่เจงั้นเดี๋ยวเราขอไปกินก่อนเลยเนาะเรื่องของเราบ๊ายบายผมเลี้ยงมีอะไรบ้างครับพี่เจวันนี้ อันนี้ก็เป็นขนมปังปิ้งค่ะ ปิ้งไหมครับ แล้วเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ ครับ อันนี้คืออะไรครับ ขนมจีบค่ะขนมจีบแล้วก็ซาลาเปาค่ะแล้วก็ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ มีอะไรบ้างมีชีสอาหารเช้าใช่ไหมค ข้า รั ว บ สวยแล้วก็มีเย็นแล้วก็เนยถั่วนะคะ ขอบคุณครับโอเค เดี๋ยวเราไปทานกันเนาะ